พายุงวงช้างพายุงวงช้างเป็นยังไงล่ะตะกี้อย่างใหญ่เลยอะหายไปแล้ว ตะกี้มาเอาดูประทันวิ่งลงมาจากรถรถใหญ่เลยแหละกี้พายุงวงช้างนี่เอารถไปเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคาดเบรกเปลี่ยนคาดรถก่อนเดียวเต้นพายุงวงช้างตะกี้นี่วิ่งมาบ่ทันทิศตจวเจอกันคลิปหน้าครับผม